สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เป็นเวลา8 โมงเช้านะครับเดี๋ยวอิงกำลังจะเดินทางไปดูไบนะครับก็เพิ่งรู้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเหมือนกันนะครับว่าวันนี้จะต้องไปดูไบแล้วพอดีที่บ้านมีธุระเกี่ยวกับธุรกิจนิดนึงที่ดูไบนะครับก็เลยเดี๋ยวจะไปวันพุธนี้นะครับแล้วก็วันอาทิตย์ก็กลับแล้วคิดอยู่เหมือนกันว่าจะทำบล็อกดีไหมแต่ว่าเห็นเพื่อนๆหลายๆคนบอกกันบน IG ว่าอยากดูบล็อกนะครับก็เลยโอเคพกกล้องมาด้วยนะครับอิงมีจองกระโดดร่มเอาไว้นะครับกระโดดที่ออกมาจากเครื่องบินเลยอะแค่พูดก็ใจวุบวาบแล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูกันด้วยละกันไม่รู้ว่าคิดถูกไหมนะครับแต่ว่าราคามันแรงมากจะถอนตัวตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับวันนี้ก็เดินทางคนเดียวเลยนะครับเพราะว่าป๊ามาเขาไปถึงกันตั้งแต่เมื่อ 2-3 วันที่แล้วแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยไปเจอกันที่ดูไบเลยละกันนะครับและฮัลโหลครับถึงแล้วอย่างรวดเร็วเลยนะครับก็จริงๆก็ไม่รวดเร็วเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ไฟล์ประมาณ6 ชั่วโมงแล้วก็นั่งรถเข้ามาถึงโรงแรมแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มประจนภัยพาเที่ยวดูไบกันเนี่ยขอเล่าประวัติของเมืองสักหน่อยละกันดูไบเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ United Arab Emirates นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นเมืองหลวงเพราะว่าเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมากเมืองหลวงเนี่ยห่างออกไป1 ชั่วโมงนะครับชื่อว่าอาบูดาบีเมื่อก่อนดูไบเคยเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆเลยนะครับที่ไม่มีใครรู้จักแต่ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้นำชิค ราชีด อัล มักทุมกับลูกของเขานะครับที่ตัดสินใจ modernize เมืองให้เป็นเมืองระดับโลกเนี่ยสร้างสนามบินท่าเรือน้ำลึกถนนต่างๆแบบบ้าคลั่งนะครับก่อตั้งพื้นที่ยกเว้นภาษีแล้วก็สถาบันการเงินเพื่อดึงดูดนักลงทุนนะครับรวมถึงก่อตั้งสายการบินอย่าง Emirates แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คไอคอนิกเพียบจนพลิกโฉมเมืองดูไบให้เป็นเมืองพัฒนาภายในแค่ไม่กี่10 ปีเท่านั้นผลของผู้นำฉลาดมันเป็นแบบนี้นี่เองตัวเมืองดูไบนะตอนนี้เนี่ยมันใหญ่มากนะครับมีส่วนที่เป็นเมืองเก่าส่วนทะเลที่มีแลนด์มาร์คอย่างเช่นพอมชูเมรากับแอตแลนติสนะครับแล้วส่วนแอเรียดาวน์ทาวน์ก็จะมีตึกที่สูงที่สุดในโลกอย่างเช่น Burj Khalifa แล้วก็ห้างยักษ์อย่างดูไบมอลล์นะครับทริปนี้เนี่ยเองเลือกพักแถวดาวน์ทาวน์เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับอยู่แถวทะเลคงไม่จอยแน่ๆก็เลยเลือกที่ The Address Hotel Skyview นะครับเป็นโรงแรม5 ดาวที่ตึกคล้ายๆกับ Marina Bay Sands ที่สิงคโปร์เหมือนกันนะจะว่าไปล็อบบี้สวยตั้งแต่เดินเข้ามาเลยนะครับแล้วก็โรงแรมเนี่ยมีวิวตึกBurj Khalifa ที่สวยปังตาแตกมากเลยนะครับคืนนี้อิงก็นอนคนเดียวนะครับเพราะว่าหม่ากับป๊าเนี่ยพักอยู่อีกที่นึงห้องก็กว้างใหญ่แล้วก็วิวดีมากนะครับห้องน้ำก็สวยงามสุดๆ Facilities ของโรงแรมก็ครบมากเวอร์นะครับฟิตเนสเนี่ยเปิด24 ชั่วโมงแล้วก็ใหญ่มากแต่ว่าไฮไลท์จริงๆของโรงแรมอยู่ที่นี่เลยนะครับชั้น54เป็นสระว่ายน้ำวิว1,000 ล้านนะครับมาเดี๋ยวอิงพาไปดูแล้วกันผิดมากนี่ไม่ใช่ดูไบนะครับนี่มันคือนรกร้อนมากออกไปแค่แป๊บเดียวรู้สึกเหมือนผิวไหม้แล้วเนี่ยเดี๋ยวกลับไปโบกกันแดดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเราไปดูไบมอลล์ไปหาอะไรกินกันแล้วกันนะครับดูไบมอลล์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไป voice over ดีกว่าที่เนี่ยเขาถือมากเลยนะขนาดอิงถ่ายกล้องในล็อบบี้เขายังไม่ให้เลยเขาบอกว่ากล้องใหญ่ห้ามใช้นะครับต้องใช้แต่กล้องมือถือเท่านั้นตอนแรกเนี่ยนึกว่าห้างดูไบมอลล์เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแต่ไม่ใช่เลยเขาเป็นห้างที่ใช้พื้นที่ดินกว้างใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ร้านค้าด้านในมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับแค่ 350,000 ตารางเมตรเองถ้าเทียบไปเห็นภาพเนี่ยเซ็นทรัลภูเก็ตของเราก็ปาไป 400,000 ตารางเมตรแล้วนะครับเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย 550,000 ตารางเมตรเลยเรื่องห้างเนี่ยนะคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกบอกเลยแต่ว่าดูไบมอลล์เนี่ยเขาก็มีอะไรให้ทำเยอะมากเลยนะครับด้วยความที่ยังไม่ชินกับแผนที่เนี่ยก็เลยโหลดแอปดูไบมอลล์มาช่วยนำทางก่อนเลยในห้างเนี่ยเขาก็มีร้านจากอเมริกาที่อิงคิดถึงอยู่เยอะมากเลยนะครับอย่างเช่น Lululemon ที่ขายเสื้อผ้ากีฬาทรงสวยแล้วก็ใส่สบายมากนะครับมีอิตาลีนะครับรวมร้านอิตาเลียนดังๆแล้วก็มี Anthropology ด้วยนะครับชอบของแต่งบ้านแล้วก็เทียนหอมของเขาที่สุดแล้วนะครับใครมาเนี่ยแนะนำร้านนี้มากๆเลยเดินไปเรื่อยๆเนี่ยก็มาเจอยานแม่ซิฟอร่าด้วยแหละต้องเดินเข้าไปดูหน่อยแล้วของเขาก็เยอะพอสมควรเลยนะครับมี The Inky List ที่แบบของครบมากอยากจะซื้อกลับไปแต่ก็ไม่รู้จะได้ใช้ไหมเพราะว่าช่วงนี้มีของรอใช้อยู่เยอะมากแล้วนะครับ Drunk Elephant ก็มีแชมพูสำหรับคนผมแห้งด้วยนะครับน่าสนใจดีแล้วก็เจอ Glow Recipe ที่ไม่มีขายที่ไทยด้วยนะครับแบรนด์นี้เนี่ย Beauty Blogger ต่างประเทศเขาป้ายยากันแดงมากต้องหยิบมาลองหน่อยแล้วเนื้อมันเหนียวมันเยิ้มมากไม่ซึมเลยนะครับน่าจะเหมือนไข่เจียวไม่
เนี่ยตัวนี้ไม่ชอบเลยนะครับในดูไบมอลล์เนี่ยเขาก็มีอควาเรียมใหญ่มากเลยด้วยนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยอินอะไรแบบนี้เท่าไหร่เพราะว่าไม่ชอบเห็นเขาเอาปลามาขังนะครับเป็นคนไม่เที่ยวสวนสัตว์หรือว่าอควาเรียมเท่าไหร่เลยเดินเล่นจนเหนื่อยแล้วเนี่ยก็มาจบที่ Shake Shack นะครับเป็นร้านเบอร์เกอร์จากนิวยอร์กทุกคนร้านนี้มันอร่อยจริงๆจุดเด่นของที่นี่เนี่ยก็คือขนมปังเขานุ่มอร่อยมากนะครับขอรีบกินให้หายคิดถึงก่อนละกันกินจนอิ่มแล้วนะครับได้เวลากลับไปพักผ่อนที่โรงแรมก่อนสำหรับมื้อเย็นวันนี้เนี่ยก็สั่ง Panda Express มากินที่โรงแรมนะครับระลึกถึงปีหนึ่งของมหาลัยที่กินทุกวันจนน่าจะเป็นแพนด้าไปเลยวันนี้ก็เหนื่อยสุดๆไปเลยพร้อมทุ่มตัวลงนอนบนเตียงที่นุ่มที่สุดในโลกแล้วนะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ10 ชั่วโมงผ่านไปก็พร้อมตื่นแล้วนะครับเมื่อคืนหลับลึกมากเตียงหมอนผ้าห่มโรงแรมนี้ก็คือเด็ดที่สุดนะครับเดี๋ยวขอรีบอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยมีแพลนไปฟาดร้านแบรนด์เนมกันนะครับไปขึ้นตึก Burj Khalifa แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูพาหุรัตของดูไบนะครับเป็นตลาดทองที่โด่งดังที่สุดในโลกเลยโอเคแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็ลุคชิลๆแบบสบายๆนิดนึงนะครับเพราะว่าอากาศข้างนอกน่าจะร้อนมากตอนนี้หิวมากเลยนะครับเดี๋ยวเราลงไปกินข้าวเช้ากันดีกว่าห้องอาหารเช้าโรงแรมเนี่ยจะอยู่ชั้นล่างนะครับข้างสระว่ายน้ำหลักของเขาเลยพอเข้ามาถึงเนี่ยพี่พนักงานก็บริการอย่างดีนะครับมีการแนะนำไลน์บุฟเฟ่แล้วก็พาไปที่โต๊ะ We have yogurt salad section and gojak. We have also omelette. selection อาหารก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับมี American breakfast ทั่วไปแต่ว่าที่นี่เนี่ยเป็นประเทศมุสลิมก็เลยไม่มีเนื้อหมูนะครับเขาจะกิน turkey bacon แทนซึ่งก็อร่อยดีนะแล้วก็มันน้อยกว่าเบคอนปกติเยอะเลยคติการกินบุฟเฟ่ของอิงเนี่ยก็คือเอาให้คุ้มนะครับนี่แค่2จานแรกเท่านั้นเดี๋ยวมาอีก 3-4 จานเลยเครื่องดื่มเนี่ยก็เลือกเป็น Mango Smoothie นะครับแต่ว่ามะม่วงเขาเนี่ยเหม็นเขียวสู้มะม่วงไทยไม่ได้เลยชาเขียวก็สู้ชาเขียวจากต้นชาอัสสัมอายุ200 ปีปลูกในป่าต้นน้ำเด็ดยอดด้วยมือและแปรรูปในเรือนไม้บนยอดดอยเชียงรายของอิงกุไม่ได้เลยนะครับไข่เจียวไม่มีรสชาติเลยนะครับ เอาตรงๆเนี่ยไปมาทั่วโลกแล้วนะแต่ยังไม่พบชาติใดที่ทำไข่ได้อร่อยเท่าชาติไทยเรานะครับสักพักหม่าม้าก็มาจอยแล้วเราก็นั่งงงๆกันอยู่2คนนะครับว่ามีคนสมัครใจนั่งข้างนอกด้วยเหรอพวกคุณโอเคใช่ไหม ขึ้นมาถ่ายร่มอิงกุกับกันแดดอิงกุนะครับที่ตรงดาดฟ้าก็ร้อนสุดไปเลยนะครับกำลังทำใจอยู่ แค่เห็นก็ไหม้แดดแล้วเนี่ยกางร่มท้าแดดให้ฝรั่งงงไปเลยนะครับโหแต่ละคนก็คือนอนอาบแดดกันอะทำได้ไงอะร่มไม่ร้อนเลยทุกคนข้างในคือแบบกันความร้อนได้ดีมากตื่นเต้นแล้วอยากรีบขายนะครับภารกิจเสร็จสิ้นนะครับกลับไทยได้แล้วถ่ายงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเช้านี้แวะมาที่ส่วนแบรนด์เนมของดูไบมอลล์เพื่อดูของแพงๆกันนิดหน่อยละกัน
มื่อเช้าเพิ่งโดนแจฮยอนป้ายยาถุงฟางปราด้ามาสวยมากนะครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าที่นี่มีหรือเปล่าเจอแล้วนะครับสรุปมีจริงๆด้วยที่ไทยเนี่ยของขาดตลอดนะครับแต่ว่าราคา 70,000 กว่าบาทนะครับกลับบ้านไปถักเองก็ได้ถ้าจะขนาดนี้นะของสวยๆเยอะไปหมดเลยนะครับแต่แพงๆที่นี่ถักซุยฟันก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับแต่มันมีของที่ประเทศไทยไม่มีเยอะนะครับโอเคตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปที่ตึกBurj Khalifa นะครับตึกที่สูงที่สุดในโลกนะครับเมื่อกี้ก็จองตั๋วออนไลน์มาล่วงหน้าแล้วนะครับประมาณคนละ 2,500 บาทก็แรงอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างตึก Burj Khalifa เนี่ยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกนะครับความสูงอยู่ที่ 829.8 เมตรสูงกว่าตึกมหานครเกือบ 3 เท่าเลยนะครับโดยตัวตึกเนี่ยเริ่มก่อสร้างขึ้นในปี 2004 แล้วก็เสร็จภายในปี 2010 นะครับซึ่งก็ถือว่าเร็วมากตัวตึกเนี่ยดีไซน์โดย Skidmore Owings and Merrill นะครับหรือว่า SOMเป็นเฟิร์มเดียวกับที่ออกแบบตึก One World Trade ที่นิวยอร์กนะครับโดยตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมอิสลามนะครับ Burj Khalifa เนี่ยเป็นตึก Mixed Use นะครับมีทั้งออฟฟิศคอนโดแล้วก็โรงแรม Armani แล้วก็ Observation Deck ที่เรากำลังจะไปดูกันนะครับอุ้ยจะว่าไปช่องนี้ชักเหมือนบูมทาริสแล้วนะเนี่ย เป้าหมายของตึกนี้ก็คือการเป็นเซ็นเตอร์ของดาวน์ทาวน์ดูไบนะครับแล้วก็การสร้าง image ให้กับเมืองดูไบให้เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวแล้วก็นักลงทุนทางขึ้น observation deck เนี่ยเข้าได้จากชั้นล่างของดูไบมอลล์นะครับใครที่อยากมาเนี่ยแนะนำว่าให้บุ๊กตั๋วผ่านเว็บมาก่อนนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยจะถูกกว่าการมาซื้อหน้างานเยอะเลยหลังจากที่ผ่านเครื่อง X-ray แล้วเนี่ยก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นเหมือนมิวเซียมเล็กๆเล่าประวัติของตัวตึกและแล้วก็มาติดอยู่ในแถวรอขึ้นลิฟต์ยาวเหยียดเลยห้องแคบแล้วก็มืดมากนะครับรออยู่ประมาณ 30-40 นาทีเลยกลิ่นน้ำหอมแขกเนี่ยแรงจนไมเกรนจะขึ้นนะครับแล้วก็เสียงเด็กร้องไห้ไม่หยุดนี่มันหายนะชัดๆในที่สุดเนี่ยก็ถึงคิวของเราแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็เรียกเราขึ้นลิฟต์ความเร็วสูงขึ้นไปสู่ชั้น observation deck สักทีตัวลิฟต์ก็เก่าๆนิดนึงนะครับมีโปรเจคเตอร์ฉายภาพที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สู้ตึกมหานครหรือว่า One World Trade ที่นิวยอร์กไม่ได้เลยนะครับบรรยากาศด้านบนเอาตรงๆเนี่ยแบบตรงๆเลยนะครับไม่ได้รับสปอนเซอร์พูดได้ก็คือไม่ค่อยดีตัวห้องทั้งแคบทั้งแออัดแล้วก็ร้อนนะครับคนเยอะมากเสียงเด็กร้องไห้อีกแล้วก็ยังถ่ายภาพไม่ค่อยได้ด้วยเพราะว่าแสงเนี่ยสะท้อนกระจกไปหมดเลยมีร้านขายของที่ระลึกกินที่ไปเกือบหมดแล้วนะครับงงมากว่าทำไมไม่เอาร้านไปไว้ด้านล่างอยู่ด้านบนได้ไม่กี่นาทีเนี่ยก็ตัดสินใจลงมาเลยนะครับเสียไป 8,000 กว่าบาทเพื่ออะไรเนี่ยใครมาดูไบเนี่ยส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำนะครับดูวิวจากฝั่งโรงแรม The Address เนี่ยสวยกว่าเยอะเลยลุยต่ออย่าเพิ่งท้อนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะนั่งรถไปประมาณ20นาทีจากบริเวณดาวน์ทาวน์เพื่อไปโกลด์ซุกในย่านเดียร่านะครับหรือว่าย่านเมืองเก่าของดูไบโกลด์ซุกเนี่ยเป็นตลาดขายทองที่ใหญ่แล้วก็เก่าแก่มากของดูไบมีร้านทั้งหมด380กว่าร้านนะครับขายทั้งทองเพชรแพลตินัมแล้วก็เงินทุกคนดูสิมันยิ่งใหญ่อลังการมากซื้อไปสักชุดไปถ่ายพลิกหลังกล่องในสตูดีไหมเนี่ยไม่น่าเหมาะนะ เขาบอกว่าของที่เนี่ยราคาดีมากนะครับใครกำลังมองหาทองราคาดีๆเนี่ยมาที่นี่ได้นะครับมันร้อนจนขยับตัวแทบไม่ได้เลยร้อนจนผดขึ้นหน้าเลยนะครับทุกคนดูสิอยู่ได้ไม่ถึง10นาทีก็ต้องขอโบกธงขาวแล้วนะครับขึ้นแท็กซี่กลับดาวน์ทาวน์ไปดูน้ำพุกันดีกว่าป๊าก็นำทางมาเลยนะครับพามาตรง Time Out มีบาร์มีที่นั่งดื่มแล้วก็ที่กินข้าวในห้องแอร์ช่ำๆเลยจริงๆจะดูน้ำพุจากบนนี้ก็ยังได้เลยนะครับอันนี้ป๊ากำลังเล่าให้ฟังว่ามาทำธุรกิจเปิดออฟฟิศสาขาดูไบตั้งแต่ปี 90 แล้วสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีดาวน์ทาวน์ดูไบเลยด้วยซ้ำโอ้ my god และแล้วก็ถึงเวลาโชว์นะครับตัวโชว์น้ำพุอันนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากโชว์ที่ลาสเวกัสนะครับโดยจะมีน้ำแล้วก็แสงไฟที่สอดคล้องไปกับตัวเพลงที่เล่นอยู่แต่ว่าของดูไบเนี่ยจะมีน้ำที่พุ่งสูงกว่าแล้วก็อลังการกว่าของที่เวกัสนะครับตัวโชว์เนี่ยเขาจะเริ่มตอน 6 โมงเย็นทุกวันนะครับแล้วก็มีทุกครึ่งชั่วโมงไปจนถึงดึกเลยใครมาเนี่ยก็แนะนำได้ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับลอง
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ครึ่งนะครับเดี๋ยวจะขอไปอาบน้ำก่อนเอาละครับแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่เรากำลังจะไปกระโดดร่มกันนะครับเมื่อคืนนอนแทบไม่หลับเลยนะครับเพราะว่าตื่นเต้นทั้งคืนเลยถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะครับกลัวแดดนี่อิงอุตส่าห์จองโดดไว้แบบตอนเช้าตู่เลยนะครับเพราะว่าแสงจะได้ไม่แรงเมื่อวานอ่านในเว็บเขาบอกว่าเราจะตกลงมาด้วยความเร็ว200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่เราคิดถูกแล้วใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวจะลงไปเรียกแท็กซี่แล้วก็ไปที่ Skydive Dubai กันเลยนะครับ Thank you so much ถึงแล้วนะครับ Facility เขาสวยมากอยู่ตรงดูไบมารีนานะครับตรงนี้ตึกก็สวยอันนี้ก็คืออยู่ริมทะเลแล้วนะครับ Hi good morning You have a booking today? Yeah Can I have your ID or passport, please? Yes วันนี้เนี่ยอิงจองโดดร่มมากับ Skydive Dubai นะครับค่าโดดประมาณ 25,000 บาทแล้วก็จองประมาณ1อาทิตย์ล่วงหน้านะครับมีการเซ็นสัญญาว่าถ้าเกิดอะไรผิดพลาดเนี่ยเราจะฟ้องบริษัทไม่ได้นะครับทำไมเรายิ่งกังวลเนี่ยหลังจากนั้นก็มีการชั่งน้ำหนักก่อนเพื่อให้มั่นใจว่า BMI ของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่โดดได้นะครับเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นมาจิบชาสงบสติอารมณ์หน่อยนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยสงบไม่ลงเลยเพราะว่าชาทไวนิ่งอะไรแก้วละ200 บาทก่อนประมาณ 45 นาทีต่อไปเนี่ยชื่อของเรากับผู้หาทำท่านอื่นๆบนเครื่องของเราเนี่ยก็จะขึ้นมาบนบอร์ดจะมีทั้งหมด5คนต่อเครื่องนะครับแล้วแต่ละคนก็จะมีตากล้องส่วนตัวแล้วก็ private instructor คอยประกบนะครับก็รวมทั้งสิ้นเป็น15คนถึงเวลาเช็คชื่อแล้วเห็นพี่แกเริ่มตะกุกตะกักสะอึกสะอักนะครับก็รู้เลยว่านี่แหละต้องเป็นชื่อภาษาไทยแน่นอนไม่ต้องพยายามนะครับผมมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปดูวิดีโอบรีฟสั้นๆในห้องนะครับเขาก็จะอธิบายว่าเราต้องทำท่าไหนในช่วงตอนไหนบ้างนะครับแต่ว่าเอาตรงๆเนี่ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากทั้งตื่นเต้นทั้งพยายามจะจำนะครับสรุปก็คือจำอะไรไม่ได้เลยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลงมาแนะนำตัวกับ instructor นะครับวันนี้เนี่ย instructor ของอิงเขาชื่อว่าคุณจอสลินนะครับมีทีมที่คอยเตรียม parachute ให้อยู่นะครับนี่ก็นั่งจ้องเขานานมากแบบว่าสู้ๆนะชีวิตของฉันแขวนอยู่ในมือเธอทำการใส่อุปกรณ์แล้วก็ brief ท่าที่ต้องทำอีกทีนึงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตากล้องส่วนตัวเขาก็เดินมาสัมภาษณ์เด็กน้อยคนนี้นะครับมีอะไรจะฝากกับครอบครัวที่บ้านไหมงานศพให้ใช้รูปอะไรเป็นต้นนะครับ Ready to go, yeah? I'm ready Have fun out there. หลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็มีรถบักกี้มารับไปที่รันเวย์ส่วนตัวของ Skydive Dubai นะครับพร้อมไหม ใจเต้นตุบๆแล้วนะครับส่งมินิฮาร์ทให้กล้องหนึ่งที่ขึ้นเครื่องกันอย่างเท่เลยเครื่องบินเนี่ยค่อนข้างเล็กเลยนะครับ15คนนั่งชิดกันแบบสุดๆเลยแต่ส่วนตัวเนี่ยเคยนั่งเครื่องเล็กๆบ่อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไปเกาะกูดหรือว่าที่ฮาวายนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างชินและใช้เวลาบินขึ้นประมาณ10 กว่านาทีนะครับถึงความสูง 13,000 ฟีตเห็นพวกแลนด์มาร์คสวยๆของดูไบนะครับกับตึกสูงๆเนี่ยมันค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆนะครับท่องนะโมเลิฟยูไป3จบ30เซตนะครับจู่ๆไฟเขียวก็ขึ้นมานะครับประตูเครื่องเปิดปั้งอินสตรัคเตอร์รัดสายคล้องประกบด้านหลังเราปุ๊บไม่มีการนับถอยหลังใดๆพร้อมไหม let's go How was it? It was it was an experience. It was an experience, huh? Oh, What was your favorite part? when the parachutes went up Yeah. and I could see the whole city, it was really nice. Hey, great job up there. Thank you Thanks so for much. jumping with us. โอเคเมื่อกี้เพิ่งโดดเสร็จนะครับมันคอแห้งมากทุกคนตอนลงมานะลมมันแรงจนแบบน้ำลายทั้งหมดในปากมันโดนดูดออกไปนะครับขายังสั่นอยู่เลยนะครับอะดรีนาลินมันแบบพุ่งมากโอเคเดี๋ยวค่อยไปรีแคปที่โรงแรมแล้วกัน โอเค
ยังมีชีวิตอยู่นะครับโอเคครับสนุกมากบอกตรงๆว่าสนุกมากนะครับมันตกเร็วมากนะครับเขาบอกความเร็ว200กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือตอนนี้ยังคอเคล็ดอยู่เลยนะครับเพราะมันต้องสู้กับแรงลมตลอดตากล้องของเราเนี่ยเขาจะโดดลงไปก่อนประมาณไม่กี่วินะครับแล้วเขาก็จะได้แคปเจอร์ภาพของเรามาใช่ไหมแล้วตากล้องก็จะแบบให้โพสท่านู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเลยนะครับแล้วเองก็แบบ ลืมตายังไม่ขึ้นเลยตอนนี้ ผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยอินสตรัคเตอร์เขาก็จะเปิดล่มพาราชูทนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างก็โอเคนะครับเกิดขึ้นแบบช้าๆนะครับได้เห็นวิวเมืองทั้งหมดเลยมันเป็นภาพที่เซเรียลแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับแบบน้ำตาจะไหลเลยอะตึกก็ยังเล็กๆอยู่เลยนะครับแล้วมันก็ได้เห็นตรงพอมจูเมรานะครับสวยมากตรงนี้มันก็ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีนะครับเป็นช่วงชิลๆแล้วก็ได้เมาส์มอยกับอินสตรัคเตอร์นะครับเขาชื่อจอสลินเขาบอกว่าโดดมา8 ปีแล้วนะครับแล้วก่อนหน้านี้เคยโดดอยู่ที่ซานดิเอโกนะครับซึ่งก็อยู่ใกล้ๆมหาลัยอิงเลยก็เลยคุยกันถูกปากนะครับพอลงเนี่ยเราก็จะเอาก้นลงนะครับแล้วก็แนบไปกับหญ้าเลยก็ชิลๆนะครับสรุปนะครับสนุกมากแล้วก็จริงๆไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะแต่ใครที่กลัวความสูงเนี่ยอิงว่าน่าจะกลัวเลยแหละ ใครที่อยากทำเนี่ยอยากคิดเยอะนะครับให้จองมาเลยเพราะถ้าคิดเยอะเนี่ยมันจะไม่กล้าทำนะครับเดี๋ยวอิงจะขอไปอาบน้ำล้างหน้าก่อนนะครับแล้วก็ไปกินข้าวเช้าโอเคครับเมื่อกี้ก็สลบไป1 งีบนะครับนอนไป5 ชั่วโมงสดชื่นขึ้นมากๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา4 โมงนะครับเดี๋ยวจะมีรถมารับเราไปลุยทะเลทรายกันนะครับอุณหภูมิตอนนี้คือ42 องศานะครับแต่ไหนๆมาดูไบทั้งทีเนี่ยก็ต้องออกไปทะเลทรายนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าสำหรับ Desert Safari วันนี้นะครับมีแฟนคลับพลิกหลังกล่องที่เขาอยู่ดูไบเนี่ยเป็นคนแนะนำบริษัทมาบริษัทชื่อว่า Dubai Safaris นะครับดูแพ็กเกจผ่านเว็บไซต์แล้วก็จองผ่าน WhatsApp ได้เลยแล้วก็จ่ายเงินตอนที่เขามารับที่โรงแรมได้นะครับแพ็กเกจวันนี้สำหรับ3 คนนะครับเราเหมารถ1 คันไปเลยรวมทั้งโปรแกรมแบบ all inclusive แล้วนะครับ 1,200 dirham หรือว่าประมาณ 12,000 บาทนะครับส่วนตัวเนี่ยแนะนำว่าให้จองแบบนี้คุ้มที่สุดนะครับจะได้ไม่ต้องแชร์รถกับคนอื่นๆถนนไฮเวย์ดูไบเนี่ยเขาทำดีมากเลยนะครับรู้สึกเหมือนกำลังขับรูท LA ไปเวกัสเลยโอเคในที่สุดก็พร้อมไป Dune Bashing กันแล้วนะครับก่อนอื่นเลยพี่คนขับเขาต้องปล่อยลมยางก่อนนะครับเป็นเทคนิคที่ไม่ให้รถเนี่ยมันติดอยู่ในทรายระหว่างรอรถร่วมขบวนเนี่ยพี่คนขับเขาก็โชว์รูปให้ดูว่าเมื่อวานเพิ่งมีคนขับคว่ำไปเองพี่จะพูดแบบนี้ก่อนเราเริ่มออกรถไม่ได้นะจังหวะซิทคอมมากนะครับพร้อมไหมไปลุยกันเลยจะว่าไปทำไมปีที่ผ่านมานี้มีแต่ทริปเอ็กซ์ตรีมแบบแอดเวนเจอร์มากขั้วโลกเหนือก็แล้ววันนี้มาต่อทะเลทรายนะครับรู้สึกใช้ชีวิตคุ้มมากหลังจากประมาณ15 นาทีเนี่ยคนขับเขาก็จอดรถให้เราลงไปชื่นชมซันเซ็ตในทะเลทรายนะครับสวยแต่ว่าร้อนจนแสบตาเลยโอเคตอนนี้เรามาแวะกินข้าวกันนะครับคือในดูไบเดสเซิร์ตเนี่ยหรือทะเลทรายดูไบเนี่ยมันก็จะมีพวกแคมป์อยู่หลายที่นะครับก็จะมีโต๊ะให้นั่งนะครับของเราก็บุ๊กมาเป็นโต๊ะส่วนตัวเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขามีอะไรให้เรากินกันอาหารที่แคมป์เนี่ยเป็นบาร์บีคิวบุฟเฟ่อาหารแขกนะครับรสชาติก็โอเคไม่เลวร้ายเลยนะครับแต่ว่าคืนนี้เนี่ยกลับไปซัดมาม่าต่อแน่นอนระหว่างกินข้าวก็จะมีโชว์การแสดงต่างๆนะครับพี่คนนี้เนี่ยเคยทำอยู่โคโค่แทมสมุยหรือเปล่าเนี่ยถึงเวลา21:30ก็พร้อมกลับโรงแรมกันแล้วนะครับพี่คนขับก็พาตะลุยทะเลทรายตอนกลางคืนเลยงงมากว่านางรู้ทางได้ยังไงขับแบบชึบชับมากเลยวันนี้ก็เหนื่อยมากนะครับพร้อมหลับยาวๆเลยไว้เราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับครับจบแล้วกับทริปดูไบนะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินทางไปสนามบินขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับที่มาร่วมประชนภัยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับที่มาร่วมจอยทริปนี้กับอิงนะครับก็แอดเวนเจอร์แล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับทริปครั้งต่อไปเนี่ยจะไปที่ไหนต่อก็รอติดตามได้เลยนะครับอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ที่สตูดิโอพลิกหลังกล่องเหมือนเดิมนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย